สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นแกลลอนที่ไม่ได้ใช้แล้วแกลลอนน้ำมันหอยนะครับผมเป็นขนาดกลางครับไซส์เล็กครับซึ่งผมดูแล้วน่าจะทำเป็นเหมือนชั้นวางในห้องน้ำได้นะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับรูปทรงน่าจะทำชั้นวางได้เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับเพราะว่าเนื้อแกลลอนนี่จะหนามากนะครับผม เนื้อดีครับน่าจะใช้ได้ใช้ลืมครับใช้ทนครับแล้วจะเจาะแล้วก็มันจะมีตัวดูดเป็นยางเหมือนแวคคัมยางเป็นชั้นวางอันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วครับผมก็ยังใช้ได้อยู่ในตัวยางพลาสติกกระกอบตามสภาพครับโอเคครับติดตามชมกันครับผม